เริ่มต้นก็ขอพูดในเรื่องของฟิสิกส์ก่อนนะครับในหัวข้อของฟิสิกส์เนี่ยเราก็จะพูดตามหัวข้อย่อยนะครับเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่แล้วก็โมเมนตัมแล้วก็งานพลังงานนะครับสำหรับการเคลื่อนที่เนี่ยการเคลื่อนที่โดยเบสิกที่เราเรียนไปนะครับก็ที่เราเคยเจอกันก็จะเป็นเรามักจะสมมุติว่าความเร่งมีค่าคงที่นะครับซึ่งถ้าความเร่งเป็นค่าคงที่เราก็จะได้สูตรของความเร็วแล้วก็ระยะทางออกมาตามนี้นะครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าความเร่งมันไม่คงที่นะครับระยะทางจะยังคงสามารถใช้สูตรนี้ได้ไหมหรือความเร็วจะยังสามารถใช้สูตรตัวนี้ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือว่าไม่ได้นะครับวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือต้องอาศัยแคลคูลัสเข้ามาช่วยในการหาความเร็วหรือระยะทางนั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างที่เราน่าจะได้เห็นในชีวิตประจำวันนะครับยกตัวอย่างเช่นของตกอย่างเงี้ยครับของตกลงไปถ้าเราเรียนฟิสิกส์เบื้องต้นเนี่ยเรามักจะเจอว่าโจทย์ของตกโดยที่ไม่คิดแรงต้านอากาศถามว่าถ้าคิดแรงต้านอากาศแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีโมเดลตัวหนึ่งนะครับเขาบอกว่าแรงต้านอากาศเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับก็คือถ้ายิ่งตกเร็วความเร็วเยอะแรงต้านอากาศก็ยิ่งเยอะนะครับพอพูดถึงคำว่าแรงตรงนี้แสดงว่าถ้ามีวัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยแน่นอนวัตถุมันมีมวล mg นะครับแล้วก็มันจะมีแรงต้านอากาศไอ้เจ้า mg ตรงนี้เนี่ยมันคงที่อยู่แล้วเพราะมวลมันคงที่ถูกไหมครับแต่ไอ้เจ้าแรงต้านอากาศ R ตรงนี้เนี่ยมันไม่คงที่เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยแรงที่กระทำกับวัตถุชิ้นนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกไหมครับถามว่ามันเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะไอ้เจ้าแรงต้านอากาศเนี่ยเวลาวัตถุมันตกเนาะแรงต้านอากาศมันจะค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอแรงที่กระทำกับวัตถุมันไม่คงที่แรงมันไปผูกอยู่กับความเร่งความเร่งก็จะไม่คงที่พอความเร่งไม่คงที่ดังนั้นการคำนวณหาค่าความเร็วหรือว่าระยะทางของวัตถุพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้สูตรพื้นฐานไม่ได้ละก็จะต้องใช้แคลคูลัสเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาเป็นต้นนะครับทีนี้ในเรื่องของโมเมนตัมนิยามของโมเมนตัมเนี่ยนะครับก็คือว่าความเร็วคูณกับมวลนั่นเองนะครับแล้วก็ในหลายๆครั้งเราจะเจอคำถามลักษณะที่ว่าผลต่างของโมเมนตัมเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรามักจะเจอว่าโอเคผลต่างของโมเมนตัมเนี่ยสามารถประมาณได้ด้วยแรงคูณกับระยะเวลาที่ตกกระทบนะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าสมมุติว่าผมมีผนังอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เคลื่องลูกบอลเข้าไปชนกับผนังแล้วลูกบอลก็กระเด้งออกมานะครับแน่นอนครับว่าระยะเวลาที่ลูกบอลแตะผนังตรงนี้มันสั้นมากๆเดลต้าทีตรงนี้มันเล็กมากๆนะครับน้อยกว่า1มากๆเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าระยะที่ลูกบอลเนี่ยมันกระทบกับผนังมันกระทบแป๊บเดียวนะครับเขาบอกว่าการประมาณค่าผลต่างของโมเมนตัมเนี่ยสามารถประมาณได้ด้วยเอาแรงคูณกับผลต่างของเวลาที่ตกกระทบนะครับถามว่าการประมาณค่าแบบนี้มันมาจากไหนจริงๆแล้วมันก็มาจากแคลคูลัสนั่นเองนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของงานในระดับเบื้องต้นเขาก็มักจะสมมุติให้สมมุติว่ามีแรงกระทำกับวัตถุแล้วสมมุติให้แรงเนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับซึ่งถ้าแรงคงที่เขาจะบอกว่างานเนี่ยจะเท่ากับ F คูณกับ S F ก็คือแรงนะครับ S คือระยะทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแรงคงที่ใช้สูตรนี้ได้สบายนะครับแต่ถ้าแรงไม่คงที่การใช้สูตรนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราจะหางานโดยที่แรงไม่คงที่จะหายังไงเราก็ต้องอาศัยแคลคูลัสเข้ามาช่วยนะครับหรือตัวอย่างอันหนึ่งนะครับที่เราสามารถเห็นได้โดยทั่วไปซึ่งงานที่เกิดจากสปริงนะครับเพราะว่าสปริงเนี่ยสมมุติว่าถ้าเรายึดสปริงไว้แบบนี้มีวัตถุแล้วก็ถูกยึดด้วยสปริงนะครับตรงนี้เป็นพื้นจากกฎของฮุกนะครับเขาบอกว่าแรงดึงของสปริงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับระยะทางที่สปริงห่างจากจุดสมดุลของมันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าห่างมากแรงดึงของสปริงก็จะยิ่งมากนะครับก็เป็นไปตามสมการตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมดึงวัตถุออกมาอยู่ที่จุดตรงนี้แรงของผมเนี่ยสปริงของผมก็จะถูกดึงกลับด้วยแรงที่มากๆแต่ถ้าสปริงของผมเคลื่อนที่มาอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้แรงของผมก็จะถูกดึงน้อยลงเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแรงเนี่ยมันค่อยๆเปลี่ยนขนาดไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นการหางานที่เกิดจากสปริงตรงนี้เนี่ยก็จะใช้สูตรปกติไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของพลังงานจลนะครับถามว่าสูตรพลังงานจลตรงนี้ k เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลังสองมายังไงจริงๆแล้วมันก็มาจากแคลคูลัสนี่เองแต่ว่างานในกรณีของพลังงานจลเนี่ยเป็นกรณีที่แรงไม่คงที่นะครับทีนี้เขาก็มีทฤษฎีอันหนึ่งนะครับบอกเอาไว้ว่างานที่เกิดในซิสเต็มเนี่ยนะครับแล้วก็ในซิสเต็มเนี่ยวัตถุเนี่ยเปลี่ยนเพียงแค่ความเร็วเท่านั้นนะครับดังนั้นงานสุทธิทั้งหมดเนี่ยก็จะคิดได้จากพลังงานจลณจุดนี้ลบกับพลังงานจลณจุดนี้นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวตรงนี้ก็มาจากแคลคูลัสเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวงานก็มาจากแคลคูลัสตัวพลังงานจลก็มาจากแคลคูลัสแล้วก็พลังงานสุทธิก็มาจากแคลคูลัสเหมือนกันนะครับ